เป็นตัวเองที่มากที่สุดนั่นหนูก็กลัวอัดอยู่เนาะแต่ว่ายังไม่ถึงวันก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะตรงนี้เป็นมุมกล้องด้านหน้านะครับเมื่อกี้เราเป็นมุมกล้องให้เห็นแต่คนนะครับเพราะว่าบังมันแผนกล้องไม่ได้นะครับอันนี้ให้เป็นภาพประกอบนะครับเส้นนี้คือเส้นที่จะกลับบ้านของผู้เรียนวันนี้นะครับก็คือจินนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่บ้านใช้รถอะไรรุ่นไหนระวังด้วยนะอย่าเปลี่ยนแบบกระทันหันอย่าเลื้อยเป็นงูเห่างูเขียวเด้ออ่ะขออีกทีนึงยูเทิร์นกลับตรงแถวๆนี้ก่อนเปิดไฟขวาไว้ไม่จำเป็นต้องไปถึงที่เดิมนะตรงไหนก็ได้แต่ให้ระวังข้างหลังผ่อนหนักผ่อนเบาให้ถูกอย่าออกมานอกเส้นตัวเองเข้าไปใกล้ๆเหลืองหรือเข้าไปข้างในชะลอนะครับวันนี้เราเป็นการฝึกประกอบไปเฉยๆครับชีวิตจริงก็เอาไปปรับใช้อีกทีนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับโชคดีมากๆที่ฝนตกเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเวลาที่ไม่อยู่ไม่ได้เรียนรู้แล้วอ่ะเวลาครูไม่อยู่เราจะเปิดถูกไหมไงเอออันนี้มันดีแล้วที่ฝนตกมาเราก็เปิดที่ปัดน้ำฝนอันนี้สดนะครับไม่ได้เมคโอเวอร์จาก Photoshop นะครับอันนี้เรื่องจริงนะใช่ไหมค่ะไม่อยู่ดีๆฝนก็ตกเลยดีฝนก็ตกแล้วก็เป็นแถวบ้านผู้เรียนครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ครูต้าก็มาสอนตามที่ได้นัดกันไว้เพื่อนักเรียนนะครับมีสติในการไปเดี๋ยวเราก็ไปได้เองไปได้เรื่อยสตาวิสัยขึ้นอยู่กับการมองของเราถ้าเราไปได้ไหวเราก็ไปถ้าเราไปไม่ไหวเราก็จอดรถแค่นั้นเองนะครับแนะนำให้สำหรับมือใหม่นะครับถ้าไม่ไหวให้หาคนขับนะครับถ้าขับมาคนเดียวถ้าไม่ไหวก็จอดรถนะครับจุดจอดรถก็คือจุดที่ปลอดภัยนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมอย่าพะวงแต่เรื่องฝนอย่างเดียวรู้ด้วยว่าเรากำลังเหยียบอะไรอยู่นะใช้สติอย่าหลบแล้วตกไหลทางอย่าหลบนี่ไหลทางตกลงไปเดี๋ยวงานเข้านะเอาพอแล้วเตรียมจอดรถซ้ายเปิดไฟอย่าตกหลายทางเด้ออย่าหลบมากเบรกด้วยโอเคครับไว้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ่ายเยอะเดี๋ยวคนเรียนตกใจนะครับแล้วก็ฝากไว้เป็นกำลังใจกดถูกใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเรียนก็อย่าคิดเยอะขับรถเป็นกระต่ายอารันตัวระวังอย่าบอกตะปากนะลืมเบรกมาดิไปแย่เนี่ยทิมรถมอเตอร์ไซค์เลยอันเนี่ยว้าลืมเออไอ้นี่กระไดเฮ็ดให้รู้เรื่องจริงไงเอ้าจักโมงแล้วโอ้ยสบาย3แล้วสบาย3ยังบ่เป็นหยังเลยระวังตกไหลทางระวังเบียดระวังตกให้อยู่ไปกลางๆไปรถให้มันครับแคบโอ้โหต้องป้ายแดงไงนี่หว่าจ้ามันออกเบาเตรียมเบรกเอาตรงนี้ใต้ถึงบ้านแล้วถอนหายใจตายว่าต้องดับด้วยฟอร์ดับเสียงมันหอนอยู่บ่อยเอาลงไปข้างล่างก่อน